ไปชนนัดทำนัดร้องไห้แล้วเราก็เลยวิ่งไปขอโทษคุณแม่ของนัดแล้วก็เลยได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลเรียนประถมด้วยกันมัธยมด้วยกันวิทยาลัยด้วยกันนั่งด้วยกันตลอดเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งเวลาที่นีนาเองนะคะมีความทุกข์นัดก็คอยซัพพอร์ตนีนาทุกช่วงเวลานีนารักนัดมากแล้วก็ไม่ใช่แค่นีนาคนเดียวครอบครัวของนีนาพี่สาวคุณพ่อคุณแม่ทุกคนรักนัดเหมือนลูกสาวคนหนึ่งแล้วนีนานะคะก็ขอฝากก๊อฟให้ช่วยดูแลนัดด้วยขอให้ทั้งคู่นะคะมีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้รักกันยิ่งยืนนานนะคะเพื่อนคนนี้ก็จะคอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตคอยเคียงข้างนัดตลอดไปนะคะการใช้ชีวิตคู่มันเหมือนกับการวิ่งครับแต่ว่าการวิ่งในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่การวิ่ง4คูณ100หรือการวิ่งแข่งครับมันเป็นการวิ่งที่วิ่งไปพร้อมๆกันมันก็เหมือนกับความรักของเราของ2คนครับไม่ต้องมีใครทำอะไรได้เร็วกว่ากันแต่ว่าขอให้ไปด้วยกันไปจนสุดทางนะครับการชีวิตคู่ก็เหมือนความรักเหมือนกับการวิ่งมาราธอนครับมันต้องใช้ความอดทนใช้ความเข้าใจใช้ความรักของทั้ง2คนนะครับทำให้เราไปสุดทางได้นะครับงานนี้นะคะทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยตั้งใจเตรียมมากเลยถึงเกือบ2ปีนะคะเราก็จะอยู่ในโมเมนต์นี้ตลอดไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือจะมีความสุขเราก็จะแชร์กันแล้วก็วันนี้เนี่ยพอเราได้เห็นพี่ที่รักทั้ง2คนนะคะแล้วก็พี่ก๊อฟพี่นัทเนี่ยวันนี้หมิวก็คือยินดีด้วยมากจริงๆนะคะหมิวก็อยากจะขอให้พี่ทั้ง2คนมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่นะคะไม่ว่าจะหนักหรือเบาก็ประคองกันไปตลอดไปเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหมิวด้วยนะคะฮัลโหลเวลคัมอันยองยองอะไรนี่พี่แล้วแกนมั้ยไม่ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำวันนี้ก็เป็นวันดีที่รอมานานนานมากตั้งแต่หลานชายเราอยู่ประมาณม.3รอนานมากวันนี้ก็ถือว่าดีก็จะมาขอหลานมาขอหลานสมภพค่ะก็เห็นเด็กๆ เข้ามาหลายปีแล้วค่ะเป็น10เลยค่ะไม่ใช่หลายปีมากแล้วนานมาก ก็ยกยินดีค่ะที่จะรับก๊อฟมาเป็นลูกชายเพิ่มอีกคนค่ะยินดีก็ขอบคุณมากที่แม่ใจดีมากยกให้ที่รอคอยมานานนานนานจริงๆนะไม่ใช่นานอย่างเดียวนานนานนานจริงๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณขอบคุณแม่น้องนะครับแม่ของเจ้าสาวที่ให้เกียรติแล้วก็มอบความไว้วางใจให้ผมดูแลนัดแล้วก็ขอบคุณป้ากับแม่ที่เลี้ยงดูอบรมก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับก็ขอบคุณค่ะขอบคุณก๊อฟที่ดูแลนัดมาตลอดเป็น10ปีตั้งแต่เด็กไม่ว่าหนูจะทำงานดึกแค่ไหนหนูไปแต่งหน้าดึกแค่ไหนตี1ตี2ตี3ไม่ว่าพรุ่งนี้เขาจะมีงานไหมเขาก็จะไปส่งไปรับคอยเป็นห่วงตลอดแล้วเขาจะคอยสั่งสอนตลอด
แล้วก็ดูแลอย่างดีที่สุดจริงๆค่ะก็อยากขอบคุณนัทนะที่เลือกผมให้มาเป็นเจ้าบ่าวในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากจะขอโทษในเรื่องที่เคยอารมณ์ร้อนไปบ้างก็ขอโทษแล้วก็สัญญาว่าต่อจากนี้จะดูแลให้ดีที่สุดตลอดไปI don't know how to say